กินปลาให้มันเยอะๆหน่อยนะจะได้ฉลาดไม่จริงครับครูไม่จริงยังไงวันเสาร์ผมไปตกปลาได้มาตั้ง2 ตัวถ้าปลามันฉลาดจริงมันคงไม่กินเบ็ดผมหรอกผมใช้เหยื่อปลอม